วัสดีครับทุกท่านวันนี้กับพบกับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดโรลออนเป็นขวดโรลออนที่ใช้กันแล้วนะครับหลังจากที่หมดแล้วทีนี้จะนำบรรจุภัณฑ์ตัวขวดนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งครับทำเป็นของใช้ในห้องน้ำกันครับวันนี้ก็จะนำส่วนตัวฝานะครับพลาสติกนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดโรลออนครับผม